อิชิกรีนทีแค่ได้ดื่มก็รู้สึกดีทุกทีเลยตั้งแต่ไอระวานมาอยู่บ้านอะเราก็ไม่เจอกันเลยนะต่อให้หลานไม่ได้มาอยู่ด้วยอะในหัวก็ไม่ได้ทำแบบนี้อยู่ดีในหัวระวังตัวจะตายคือความรักของคู่เราเนี่ยจะเป็นความรักแนวแบบผู้ใหญ่ของคนน่าจะเรียกว่าอะไรวัย30อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างนั้นอะไรแนววัยที่พร้อมที่จะ settle down แล้วใช่ใช่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นน้าเพ้งด้วยความเป็นคาแรคเตอร์น้าเพ้งเนี่ยจะเป็นหนุ่มกรุงเทพแหละแต่ว่าได้ย้ายไปอยู่ที่เกาะคือเราจะเป็นแนวแบบหนุ่มที่ดูแลทุกคนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเป็นแบบ nice guy ที่พยายามคอยดูแลว่าคนนี้มีปัญหาอะไรเราจะพยายามคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับแอบไกลจากตัวจริงนิดนึงเพราะว่าด้วยอายุที่ต้องเล่นให้โตกว่าตัวเองอะไรเงี้ยคือความจริงเป็น Gen Z อยู่ไงเราก็ไม่ถนัดในการเล่นเป็นคนแก่มากอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมวางคาแรคเตอร์ตัวนี้เป็นสิงโตอยู่ภายนอกคนมองเข้ามาเนี่ยจะดูน่าเกรงขามอันนี้ทำนี่นะต้องเป็นคนเก่งโผงผางคือเป็นคนคิดอะไรพูดเลยอะไรเงี้ยครับแต่เวลาอยู่กับแบบคนที่รักก็จะเป็นสิงโตขี้อ้อนแบบว่านัวเนียแบบทุกคนจะเห็นม่อนอ้อนแบบอ้อนเลยอ่ะเป็นมุมอ้อนแบบอ้อนมากๆอะไรเงี้ยครับใช่จะเป็นคน2บุคลิกเลยอ่ะคือด้านที่เขาอยู่กับเราเขาอ่ะจะมีความน่ารักอะไรบางอย่างที่เราจะได้เห็นกันแค่2คนแต่ก็คือไซที่เขาเนี่ยไปทำงานกับคนอื่นหรือที่เขาได้เป็นนายหัวจะมีความสุขุมมีความเท่มีความแบบเนี่ยแหละนายหัวน้าเพ้งเป็นคนที่จริงๆแล้วจิตใจก็เป็นคนดีแต่ว่าเป็นคนที่ดุต้องมีระเบียบระดับหนึ่งตัวเรากลัวแล้วก็เกรงใจแล้วก็เขาพูดคำไหนก็จะเป็นคำนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆมันก็จะมีมุมของเขาที่เป็นความอ่อนโยนที่เขามีให้กับหมอวุฒิอีกมุมนึงเหมือนกันน้าเพ้งนี่คือในมุมมองของเวฟนะมีความเป็นผู้นำสูงมากผมรู้สึกว่าน้าเพ้งกับเวฟนิสัยคล้ายๆกันเป็นคนที่ถ้าเห็นใครเดือดร้อนหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเขาจะรีบยื่นมือเข้าไปช่วยเลยมันทำให้เวฟมีความนับถือในตัวน้าเพ้งเพราะว่าที่เวฟมาอยู่รีสอร์ทน้าเพ้งเนี่ยก็อยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่างน้าเพ้งไม่เคยคิดอะไรเลยแล้วก็พยายามหาทางแล้วก็ทำทุกวิถีทางให้เวฟเนี่ยได้กลับบ้านได้เร็วที่สุดด้วยครับเอาจริงๆนะเป็นเจ้านายที่ดุและโหดมากๆแล้วผมก็เล่นซีรีส์กับพี่ม่อนมาเพิ่งเล่นมาคือ Golden Bud เราจะชินกับภาพของการเป็นคาสโนวาเพย์บอยของคาแรคเตอร์ของเขาอะไรเงี้ยแต่พอมาเรื่องนี้โอ้โห เป็นลูกแมวเลยอ่ะเราก็ได้เกิดการที่ไม่ชินแต่ว่าก็น่ารักดีนะครับมึงไม่ได้ทำงานดีขนาดนั้นเอาไปแค่นี้ก็พอแล้วความยากเหรอผมว่าความเล่นให้แบบดูโผงผางอ่ะหรือว่าจังหวะการพูดอะไรเงี้ยครับเขาจะมีคือน้าเพ้งจะเป็นแนวแบบคิดอะไรพูดเลยหรือว่าเป็นคนเหมือนต้องเป็นเจ้านายคนอ่ะแล้วแบบเราต้องวางมาตรวางอะไรหน่อยอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นการพูดแบบบ้านๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าบางทีจังหวะการพูดจะไม่ใช่เหมือนของเราอะไรเงี้ยครับใช่เราจะเข้าซีนกับพ่อของริวในเรื่องเยอะก็จะเป็นพูดแบบสำเนียงใต้หน่อยอะไรเงี้ยครับผมว่ามันจะเป็นสำเนียงเขาเรียกว่าทองแดงลุงเพ้งเขาพามาว่าอย่าตัวใหญ่ด้วยสงสัยอาทิตย์นี้ได้กินแกงส้มทุกวันแน่พ่อวะ ผมว่าได้ลองทำหลายอย่างกับตัวละครตัวนี้นะเช่นแบบผูกอวนหรือว่ามีซีนที่ต้องขับเรือด้วยถีบวินนี่ตกน้ำอะไรเงี้ยคือมึงจะเป็นหลานกูแต่มึงก็ต้องทำงานกูไม่ให้มึงอยู่สบายพี่ม่อนก็เป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาทำกันบ้านมาดี แล้วก็ภาพก็ออกมาทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่จริงๆตัวจริงพี่ม่อนเป็นคนน่ารักเป็นคนตลกแล้วก็มีความแบบว่ากวนๆเป็นพี่ใหญ่สุดในกองแล้วกันก็จะเวลางานก็คือทำงานมาเล่นก็คือเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับคุณถ่ายเป็นหรือเปล่าไม่เป็นครับมาขโมยเขาเล่นไม่คือตรงนี้หล่อมากหันซ้ายที่หันซ้าย หันขวาชูมือขึ้นครับ2 ข้างครับชูมือขึ้น2 ข้างครับแล้วหมุนครับกูจะหลอกให้กูเป็นตลกเลยคาแรคเตอร์ในหัวเนี่ยก็คือออกแบบมาได้ดีมากสำหรับพี่ม่อนเพราะรู้สึกว่าในด้านที่เขาอยู่ใน relationship เป็นแฟนกับหมอวุฒิเนี่ยผมก็เห็นด้านที่เขาน่ารักและใช้ชีวิตแบบนี้เวลาผมอยู่กับเขาแค่2 คนเนาะแต่ก็ในด้านที่ในหัวเนี่ยต้องออกไปทำงานต้องมีความเท่เนี่ยก็รู้สึกว่าผมก็เห็นด้านนี้เวลาพี่ม่อนออกไปเจอผู้คนต่างๆเหมือนกันครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นแคสออกมาที่พอดีมากเลยครับประจำชื่อตัวเองได้ไหมครับเราไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะครับรับบทเป็นหมอวุฒิครับผม
ก็คือเป็นหมอที่เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ย้ายกลับมาทำงานที่เกาะครับผมหมอวุฒิเนี่ยนิสัยตามแบบฉบับหมอเลยครับก็คือสุขุมมีความใจเย็นนะครับแล้วก็จะมีไซส์บางไซส์ที่รู้สึกว่าหมอวุฒิเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรบางอย่างมีความนุ่มลึกของเขาครับผม หมอวุฒิก็เป็นคนนิ่งๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานหมอวุฒิเป็นหัวหน้าของเราเนาะพอมีงานอะไรเราก็จะคอยเรียกหาหมอวุฒิอยู่เสมอแล้วก็เห็นความตั้งใจของหมอวุฒิในการที่จะดูแลเวฟหรือทำให้เวฟหายดีแล้วก็เป็นคนแรกๆเลยค่ะที่เห็นว่าเอ๊ะหมอวุฒิกับนายหัวเนี่ยมันแบบมันยังไงอะ เราก็คอยแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอคะ ว่าไงกระแต คนไข้หนีออกจากโรงพยาบาลค่ะ ก็จริงๆเนี่ยเส้นเรื่องหลักๆเลยก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าหมอวุฒิเนี่ยก็จะเปิดมาอยู่ในความสัมพันธ์กับนายหัวอยู่แล้วแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องปิดแบบมิดชิดเนาะเพราะว่าถ้าคนอื่นรู้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลำบากจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องเจอกันตามที่ลับหาดลับหรือไม่ก็ห้องลับอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ค่อนข้างปิดคือเขาจะเป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์คือด้วยตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้เขาได้อะไรเงี้ยก็จะมีซีนที่ทะเลาะกันเยอะ ไม่ผมรู้สึกเหมือนผมไม่มีแฟนเลยอะ ผมรู้สึกว่าหมอวุฒิเป็นคนที่เป๊ะทุกอย่าง อาจจะด้วยมาจากพี่ดิวแหละใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่าเอ็นดูนะหมอวุฒิมีความหมอวุฒิขี้งอนนะเดี๋ยวรอดูเลยงอนเก่งมากงอนเก่งกว่าดาวินเนี่ยบอกเลยความยากของตัวละครหมอวุฒิเนี่ยก็คือวิธีการพูดของหมอวุฒิเนี่ยจะต่างออกไปเพราะปกติผมจะเป็นคนพูดเร็วเนาะแล้วก็จะใช้ช่องเสียงที่สูงครับแต่หมอวุฒิเนี่ยตอนที่เราไปทำการบ้านแล้วก็เวิร์กช็อปกับ acting coach มาเนี่ยก็คือเขาอยากให้หมอวุฒิเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่อาจจะใช้ช่องเสียงที่ต่ำลงแล้วก็พูดช้าลงครับผมพอได้รับรู้ว่าเราได้เล่นเป็นหมอวุฒิเนาะผมก็ไปดูซีรีส์เกาหลีต่างๆที่อาจจะเห็นหมอครับแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยหมอของซีรีส์เกาหลีเนี่ยเล่นยังไงแล้วก็ดูซีรีส์ต่างประเทศเนาะพวกซีรีส์อเมริกาครับลองดูว่าหมอต่างประเทศเนี่ยเขาวางคาแรคเตอร์แบบไหนแล้วเราก็ดูส่วนที่รู้สึกว่าน่าสนใจเราหยิบมาประกอบกันแล้วก็รวมออกมาเป็นหมอวุฒิครับด้วยความที่เกาะเนี่ยมันไม่ใช่เกาะใหญ่อะไรครับคือเป็นเกาะที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้วชาวบ้านต่างๆเนาะที่เข้ามาเวลาป่วยหมอวุฒิเนี่ยจะค่อนข้างเฟรนลี่กับผู้คนบนเกาะอาจจะมีเคสบางเคสที่เวลาเราเจอทัวริสต์หรือเจอนักท่องเที่ยวต่างๆที่ได้รับอุบัติเหตุบนเกาะเนี่ยเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกับนักท่องเที่ยวครับประมาณนี้ The wound looks fine. Just trying to keep it away from water for 2 or 3 days. ด้วยความที่หน้าตาส่วนสูงคาแรคเตอร์เขาภายนอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหมอที่เหมาะสมมากๆแต่ชีวิตจริงของมันเนี่ยพอมาเล่นเป็นหมอมันคงอึดอัดมันอยากจะพูดคุยเจี๊ยวจ้าวแต่พอเป็นหมอที่มันต้องใช้ศัพท์การแพทย์ต้องยืนนิ่งๆมันคงอึดอัดมากๆจะให้เวลานอกกองเนี่ยมันคุยไม่หยุดถ้านั่งกับมันนะไม่มีทางได้นอนเพราะมันคุยมันจะชวนไปทำนู่นทำนี่มันขังสัตว์ป่าไว้ในกรงเล็กๆอ่ะอันนี้ครับริวในชีวิตจริงเขาก็สนิทกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกับในเรื่องนิดนึงเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยริวจะเป็นคนแบบเฟรนลี่ล่าเริงแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องวางมาตรความเป็นหมอส่วนพี่ม่อนก็จะนิ่งๆคล้ายๆกับนายหัวแต่นายหัวจะมีความแบบขี้อ้อนอะไรเงี้ยก็มินก็จะเห็นมินก็จะแบบเอ๊ะพี่ม่อนอะไรเงี้ยก็จะแซวๆพี่ม่อนเพราะว่าเขาจะต้องมีมุมที่แบบอ้อนกับหมอวุฒิแอบแบบดึงหมอวุฒิเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็จะแบบเขินขอแก้มกันด้วยอ่ะดูขาก่อนนะไม่ต้องไปแล้วเขินปะเขินอะเคมีของน้าพิงค์กับหมอวุฒิผมบอกเลยว่าน่ารักมากเวลาที่แบบไม่มีซีนเรานะผมก็ชอบไปดูน้าพิงค์กับหมอวุฒิเล่นกันรู้สึกว่าน่ารักมากครับตอนแรกที่ผู้ใหญ่บอกนะว่าจะได้เล่นคู่กับพี่มอนเนี่ยตอนแรกผมก็เฮ้ยเดี๋ยวขอทำกันบ้านหน่อยไปดูไอจีพี่มอนปุ๊บพอเห็นว่าเขาตีกอล์ฟปุ๊บผมโอเคสบายใจแล้วแบบมันมีแอคทิวิตี้ที่มันบอนด้วยกันได้ง่ายมากคือผมชอบตีกอล์ฟหรือชอบเรียกว่าทำกิจกรรมที่มันแอคทีฟอยู่แล้วแล้วก็พี่มอนเนี่ยก็ดูเป็นคนแอคทีฟเราไปฟิตเนสด้วยกันได้เราไปทำกิจกรรมที่รู้สึกว่าแบบวันนี้เราอยากออกไปทำนู่นทำนี่คือด้วยไลฟ์สไตล์มันคล้ายกันมันเลยเข้ากันได้ง่ายเรียกว่าเป็นคนที่สบายใจในการอยู่ด้วยกันละกันแบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่ามีอยู่ข้างๆแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจอะไรอย่างงี้มากกว่าประมาณนั้นครับ Welcome to ชีวิตเด็กเกาะเพื่อนเดือนรับซัมเมอร์แน่
สวัสดีครับผมมิโอไตรยิมทวันนะครับรับบทเป็นตัวเอง รับบทเป็นตัวเองจริงนะครับแต่เล่นตัวละครชื่อตั้มครับเป็นคนลุยๆผงผางเป็นคนแบบวีรบุรุษนักบิดมอไซค์หน่อยผมเป็นอย่างนั้นเลยหน้าที่การงานใช่ไหมก็เป็นลูกน้องของน้าเพ้งก็คอยช่วยน้าเพ้งทำทุกอย่างครับเช่นน้าเพ้งจะไปออกเรือแล้วก็เป็นเหมือนลูกน้องเขาแล้วคอยตามเขาอะไรเงี้ยน้าเพ้งเนี่ยก็ให้ผมไปดูแลลาวาแล้วคราวนี้ผมกับลาวาก็เลยสนิทกันด้วยความที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่าชวนออกนอกลู่นอกทางอย่างเดียวเลยครับก็พาไปปาร์ตี้พาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างนี้กันนะครับ Welcome to ชีวิตเด็กเกาะเดี๋ยวรับซัมเมอร์แน่ ตั้มก็จะเป็นคนที่ไม่เอาไหนไม่จริงจังกับชีวิตเล่นไปวันๆแล้วก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะมีความใจดีเขาเป็นคนจิตใจดีมากๆแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนเป็นคนเฮฮาเขาจะคอยสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานเวลาทุกคนเริ่มเครียดเงี้ยค่ะเขาจะเริ่มแบบต้องดึง energy ขึ้นมาละหนูกระแตกับตั้มก็จะคอยช่วยกันดึง energy ขึ้นมาเพื่อให้สถานการณ์ไม่ตึงเครียดเกินไปค่ะขับคัดครับครั้งแรกแต่ผมเด็กอัจฉริยะอยู่แล้วเลยผ่านไปได้ง่ายพี่เขาช่วยเต็มที่แล้วจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ผมรู้สึกว่านีโอคาแรคเตอร์มันห้าวๆคาแรคเตอร์มันกวนๆมันเหมาะมันเล่นได้ดีเลยเพราะว่าผมเห็นภาพของตั้มนี่คือเป็นคนโลคอลจริงๆแล้วก็เหมือนคนที่อยู่ที่นั่นอยู่กับเราเพียงมานานมีประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ยครับก็เป็นเพื่อนที่ดีของเราคือตั้มเนี่ยเหมือนเขียนมาเพื่อนีโอจริงๆเลยสมมติว่ามีซีนที่เราต้องเหมือนกับเขาให้เงินเรามาอย่างเงี้ยผมมันจะเป็นแนวแบบไม่เอาไม่เป็นไรครับผมยินดีช่วยเต็มที่ตั้มก็บอกเหมือนตั้มจะเป็นแนวแบบเอามาให้ผมดีกว่าในหัวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวแบบคอยตามเป็นลูกกระจอกคอยช่วยงานคอยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ความสำคัญของตัวละครตั้มนะครับก็คือถ้าไม่มีตั้มเนี่ยซีรีส์ That Summer นะครับก็คงจบที่ EP 1 เพราะว่าเวฟกับลาวาเนี่ยจะไม่ได้เจอกันตั้มก็ชวนลาวาไปที่หาดลับหาดหนึ่งแล้วกันครับแล้วก็วันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตั้มเนี่ยก็ติดธุระบางอย่างที่ต้องไปทำธุระของตัวเองแล้วก็จากนั้นเนี่ยลาวาเขาก็อยู่คนเดียวหลังจากนั้นคลื่นเขาก็ซัดเวฟมาให้ลาวาได้เจอใช่ครับจริงๆแล้วตั้มกับนีโอมีความคล้ายคลึงกันมากๆเพราะว่านีโอเองก็จะเป็นคนที่คอยดึงบรรยากาศขึ้นมาเสมอไม่อยากให้บรรยากาศมันกร่อยหรือว่า drop ในชีวิตจริงนะคะส่วนในเรื่องตั้มก็เป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าในกองนีโอทำอย่างเดียวคือหลับ ก็เลยคิดว่าเขาก็เก่งนะที่เขาสามารถเข้าซีนแล้วสามารถแบบกลายเป็นตั้มได้เลยทั้งที่แบบนอกซีนเขาแบบเพราะว่าเราถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่มีตั้มมาเนี่ยรู้สึกว่าทำให้ซีรีส์เนี่ยมีสีสันมีรสชาติมากขึ้นเพราะว่ามันเหมือนมาสร้างไดนามิกให้กับซีรีส์ครับเพราะว่าด้วยความที่เจ้าชายเนี่ยก็จะมีความนุ่มนิ่มอยู่แล้วพอเวลามีตั้มมาอยู่กับในหัวอะไรเงี้ยมันสร้างคอนทราสต์ได้ดีครับฉวยโอกาสเอาเขามาเป็นแฟนตอนที่เขาจำอะไรไม่ได้เนี่ยเราวางไว้เหอะสักวันน่ะจะมีคนมาทวงคืนเรื่องนี้นะคะมินรับบทเป็นกระแตค่ะเป็นสาวมั่นใจแล้วก็มีความจริงจังในชีวิตมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็รักเพื่อนแล้วก็รักครอบครัวเป็นเหมือนคนที่ทำให้ทั้งกลุ่มสดใสขึ้นมาเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวของเรื่องนี้ค่ะก็ในเรื่องนี้นะคะก็เป็นพยาบาลคนนึงก็คอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอเป็นคนใจดีค่ะแล้วก็เป็นคนที่รู้จักคนแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยหมอวุฒิค่ะ Emergency ค่ะมีคนเดียวที่กระแตจะบ่นก็คือตั้มใช่เพราะว่าคอยตามจีบตามเตาะตลอดใช่ครับแล้วมินเล่นเป็นกระแตได้แบบสดใสมากๆแบบว่าไอ้ตั้มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะเป็นแนวแบบด่าส่วนใหญ่เขาจะด่าตั้มเป็นหลักเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ถูกกันอะไรเงี้ยครับใช่กระแตกับตั้มจะเป็นคู่กัดกันในเรื่องนะคะเราก็จะค่อนข้างรำคาญตั้มอยู่เสมออาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตั้มมันจะพูดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีได้เล่นกับนีโอด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะได้เห็นเขาในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วตัวเราเองก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยก็สนุกดีค่ะบทของกระแตเนี่ยจะเป็นคนที่แบบวีนแบบเฮ้ยเป็นแบบผู้ชายเป็นแมนเท่ๆหรือว่าใช้คำที่แบบมันแรงหน่อยแต่พอมันรับบทโดยมิ้นท์น่ะซึ่งบุคลิกภายนอกเขาเป็นคนแบบเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนน่ารักอ่ะพอเขาใช้คำพูดที่มันแรงมันก็กลายเป็นว่ามันอาจจะดูแบบเวลาเราเล่นด้วยเราก็จะขำอะไรเงี้ยแบบเขาจะพยายามจะดุแบบเฮ้ยแต่คืออินเนอร์ข้างในเขาคือตัวแค่เนี้ยแต่เขาพยายามจะแบบจะเบ่งแล้วอะอะไรเงี้ยครับกระแตอยู่ดีกินดีในน้ำมีป่าในป่ามีเหล้าเอ้ยในน้ำมีเหล้าโว้ย
ส่วนสำหรับมินนะคะ รู้สึกว่ากระแตเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่ได้ไกลตัวเองมากค่ะเพราะว่านิสัยมินก็จะคล้ายๆกับกระแตสิ่งเดียวที่ยากสำหรับมินในเรื่องนี้คือโลเคชั่นเพราะว่าแบบต้องไปถ่ายที่ทะเลไปถ่ายที่ต่างจังหวัดตลอดเวลาโลเคชั่นก็จะค่อนข้างไกลแล้วก็ต้องสู้กับอากาศมากๆแบบฟ้าฝนอากาศลมทุกอย่างมันมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งมาเจอมินเรื่องนี้เรื่องแรกเหมือนกันก็ได้คุยกับมินก็มินเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่เส้นตื้นพอสมควรแบบชอบแซวอะไรเงี้ยก็สนุกดีอยู่ด้วยกันแล้วก็แซวกันไปกันมาอะไรเงี้ย จะมาที่นี่ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งพูดกับเราปกติก็ได้ พูดเองนะดาวิน เอาจะไหว อยากถามนะจังชอบสุดก็เรารู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะพอต้องมาเล่นซีรีส์ด้วยกันมันก็จะมีความตอนแรกนึกว่าจะแบบชิลๆบทง่ายบทแบบโอ๊ยด่ากันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาเล่นด้วยกันมันก็จะมีความเขินอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหนูเองก็เป็นซีรีส์เรื่องที่2แล้วก็ไม่เคยเล่นคู่กับใครมาก่อนเลยไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงก็จะรู้สึกตึงๆเกรงๆนิดหน่อยแต่ว่าเก่งๆเขินๆหน่อยเขินๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หลังกล้องชอบแซวก็แซวกันชอบแซวก็ยิ่งทำให้เราเขินแต่ว่าสุดท้ายเราก็สนุกดีผ่านไปด้วยดีผ่านไปได้ดี มินก็มีความกวนเหมือนกันกวนทั้งคู่แล้วก็แต่ก็อย่างก็2คนก็น่ารักมากอย่างที่บอกว่าเวลาอยู่รวมกันแล้วมันจะมีเคมีอะไรบางอย่างมันจะมีเสียงหัวเราะมันจะมีอะไรให้ขำตลอดเดี๋ยวแซวกันไปแซวกันมามันก็มีความน่ารักในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งนิโอมินแล้วก็พี่ม่อน